These sixth formers are learning about the history of partition and Britain's involvement through the division of Bengal. लॉर्ड कर्जन ने कहा क्या कि बंगाल जो है geographically it's a very big state and it is very difficult to rule over Bengal from a single center. एक नया स्टेट फॉर्म किया गया, ईस्ट बंगाल एंड आसाम, और ये बंगाल की जो हिस्टोरियंस हैं वो ये कहते हैं कि डिवीजन के पीछे जो ब्रिटिश सरकार की नीति थी वो बांटो और राज करो की नीति का एक अंग था। वो चाहते थे कि हिंदुस्तान में जो ग्रोइंग नेशनल मूवमेंट है उसको कमजोर किया जाए, एंड सो इट वाज पॉसिबल ओनली बाय डिवाइडिंग द टू मेजर कम्युनिटीज ऑफ इंडिया, हिंदूज एंड मुस्लिम्स। Back in Delhi, at another private school, students are looking at what brought the British to India in the first place. Okay. Now, initially, how the British came to India? As traders. Okay. So now, what was their major motives? Okay. So you find that initially, the balance of trade was in India's favor, and that is why the Mughal kings, they agreed for the trade. Is that clear? Yes. Okay. Ma'am, they introduced three things, ma'am, like they divided the administration into army, police and civil services. So, administration. Since the 1960s, a series of governments have stamped their politics on the teaching of history. But with the economic growth and modernisation of the country, educationalists felt a fresh approach was needed. Now they did what? The children today are global citizens. They are no longer concentrated or they're no longer restricted by the national boundaries. Today, a student studying in our school might be going to UK for further education. And if we do give him a wrong connotation of what British rule has been in India, then that restricts his whole viewpoint. 3 years ago, another rewrite was ordered. Bhattacharya led a team of 70 historians who developed a more thematic view of imperialism. We have to see what colonialism does to a society. The question is not simply to see this is good or bad. Let's come to the most important introduction of the British into India. That was the Western education. Now, if you see... But moving from a chronological to a thematic approach angered politicians of all shades, as the head of the new child-centred national curriculum recalls. When the first book started coming out in 2006, my goodness, what a storm we were facing every day. I mean, this campus was a constant cyclonic weather zone with the media coming out hunting, literally, for a kill. It was impossible, actually. I haven't faced TV cameras for that reason, and I don't, precisely because the media just don't have the desire to understand. They're out to kill. And they just didn't see that we were after some longer goals. I would like to leave a legacy where whoever comes in power feels a little hesitant to remove these textbooks. Despite the media backlash, the changes have been welcomed by Indian teachers, many of whom for the first time sat on the consultative committees. 6 chapters, earlier they had 10 chapters. But whatever 6 chapters they are in depth. It is not just that they have touched superficially, they have tried to study in details with the help of case study, empirical study. They are coming with certain sources. In most of the cases, they are using oral sources. In earlier books, they had almost ignored it. In partition, when lesson starts, they have interviewed people. What is the experience of the people who suffered? We had this thing in our country that we used to blame everything on the Britishers. Why is there poverty? Because the British looted us and took our wealth away. But now we realize, no, population has been a major problem. Population increase has not been because of the Britishers.
It's been because of our own deeds. So this is one example that I'm giving you that yes, you're absolutely right in saying is that the way we perceive history has definitely changed and it has helped us to manage our own affairs in a better way. Take responsibility. Yes, take responsibility rather than blaming somebody else. In Britain, the study of the empire is about to be made compulsory at Key Stage 3. As part of his rewriting exercise, Professor Bhattacharya spent time looking at British textbooks. British history textbooks I found were very well produced and pedagogically they are sensitive to issues, the kinds of issues that I have talked about, some of those issues. But I found the books at one level disappointing, and I found many of the ideas and the framing structures to be old-fashioned and conservative. They seem to be emphasizing on dynastic histories. You move from early Tudors to late Tudors to the history of the Elizabethan England, etc. That's one type. So, and we moved away from dynastic histories long, long back. In England, there doesn't seem to be that effort. Possibly it is linked up with the fact that the royalty is still possibly important. Therefore, a certain lineage of royal history remains important. But the framing is one which does not allow space for an alternative history, which actually in Britain has been developing for the last 30 years. It is surprising that social history, which is so vibrant in England, is not something which has been able to change the framework of history writing for school textbooks. Despite the brickbats, Bhattacharya believes it's essential for all children to have a more complex view of history, and that it's a process that other nations need to go through, including Britain. You have history which does not really have adequate space for history of social groups other than the elites. Workers, peasants, marginals, the commoners, the people who continue to live in the commons. Their histories are not there in the textbooks. If I was to ask, what would a child who comes from that background, what kind of sense will they make of this history? I would obviously feel that they can't relate to this history, what is being taught, which is the history of dominant groups. History is political. You cannot get away from it. You can deny it, you can repress it, you can refuse to accept it. But the fact is, it is political. ประเด็นในช่วงนี้ผมว่าเข้มข้นมากเลยนะฮะก็จะมีความคิดเห็นของผู้ที่เขียนตำราของอาจารย์ที่สอนอะไรต่างๆอาจารย์ครับเราเห็นความหลากหลายของความคิดอย่างเช่นคนที่เห็นด้วยแล้วคิดว่าการที่อังกฤษมาปกครองอินเดียก็มีข้อดีอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่านั่นเป็นข้อเสียต่างหากทำให้เกิดผลหลายๆอย่างตามมาความเห็นที่ต่างกันและหลากหลายในการศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยมีผลยังไงอาจารย์คือคงต้องเรียนก่อนนะคะว่านี่คือธรรมชาติของวิชาประวัติศาสตร์นะคะคือเป็นการถกเถียงกันแต่ว่าต้องถกเถียงตามหลักฐานตามเหตุผลนะคะทุกคนที่ถกเถียงก็ต้องมีเหตุผลแต่มันไม่ใช่เป็นคำตอบเดียวนะคะประวัติศาสตร์ไม่ได้มีคำตอบเดียวหมายถึงหลักฐานเดียวกันอาจจะเห็นด้วยเห็นต่างเห็นคนละมุมก็ได้เหมือนกันแม้กระทั่งหลักฐานเดียวกันหรือว่าหลักฐานคนละชุดคนละชิ้นนะคะเพราะว่าแต่ละคนอาจจะได้หลักฐานมาไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นการที่ได้หลักฐานใหม่มาหรือการตีความหลักฐานที่ต่างกันเนี่ยมันจะให้ภาพประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกันวันนี้เห็นด้วยวันหน้าเจอหลักฐานชิ้นใหม่จากอดีตก็อาจจะไม่เห็นด้วยยกตัวอย่างอินเดียเนี่ยค่ะกรณีที่เป็นข้อถกเถียงใหญ่ในปัจจุบันเนี่ยว่าคืออะไรฮะอารยันเนี่ยเป็นผู้รุกรานจากภายนอกจริงไหมคือเดิมเนี่ยเราเคยเชื่อกันว่าอารยันมาจากภายนอกแต่ขณะนี้มีทฤษฎีมีข้อเสนอใหม่ว่าอารยันอาจจะอยู่ในอินเดียมาตั้งแต่ต้นแล้วก็ได้นี่คือตัวอย่างค่ะที่บอกว่าประวัติศาสตร์ไม่ได้มีคำตอบเดียวแล้วข้อถกเถียงก็จะเปลี่ยนไปตำราเรียนนะครับสำคัญขนาดไหนเพราะอย่างเราดูเมื่อกี้ที่อินเดียเขามีเอาผู้เชี่ยวชาญมาที่เขาคัดเลือกมาแล้วมารวมกันแสดงความคิดเห็นเลือกมาเป็นบทเรียนที่เอามาสอนตำราเรียนประวัติศาสตร์ของบ้านเรานี่อาจารย์คิดว่าเพียงพอไหมหรือว่าตรงไหนยังไงน่าจะเพิ่มเติมต้องไปค้นคว้าจากไหนยังไงอาจารย์คิดว่ายังไงครับตำราเรียนเนี่ยนะคะก็ควรจะมีการปรับในระดับม.ต้นม.ปลายนะคะปรับยังไงอาจารย์
ก็คือไม่ต้องละเอียดมาก ครับ ให้รู้ประวัติความเป็นมาแล้วก็ตามมาถึงสถานการณ์ปัจจุบันนะคะเพราะว่าให้อดีตสอนปัจจุบันดีกว่าหรือว่าเอาบทเรียนจากอดีตมาใช้ในปัจจุบันตามหลักของวิชาประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็สำคัญที่สุดคือมีการปรับเนื้อหานะคะไม่น่าจะนานนะคะเพราะว่าเป็นโลกที่ไปไวมากในยุคข้อมูลข่าวสาร อาจารย์หมายถึงว่าปรับให้ทันสมัยอาจจะต้องมีการปรับทุกกี่ปีอะไรอย่างนั้นไหมตามหลักฐานที่หาเจอค้นใหม่มีความคิดใหม่อะไรอย่างนี้อย่างต่ำสุดก็5 ปีนะคะควรจะมีการปรับนะคะในความทันสมัยอาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะอยากจะเสริมประเด็นนี้นะคะคือเห็นด้วยอย่างมากเลยว่าอย่าสอนประวัติศาสตร์ให้มันหลุดไปจากปัจจุบันคือสอนแล้วพยายามโยงเข้ามาว่าที่เราเรียนประวัติศาสตร์อันนี้เนี่ยมันทำให้เราเข้าใจอะไรในปัจจุบันนะคะทุกเรื่องเนี่ยค่ะมันต้องมีประวัติศาสตร์ทั้งนั้นแหละค่ะเพราะฉะนั้นเวลาสอนประวัติศาสตร์เนี่ยให้โยงมาถึงเรื่องราวในชีวิตจริงในปัจจุบันเนี่ยจะทำให้เขาเข้าใจนะคะแล้วสนใจเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเป็นบทบาทที่สำคัญของครูที่จะต้องเลือกว่าการที่จะสอนเนี่ยประเด็นไหนควรจะสอนสักแค่ไหนอาจารย์ครับเมื่อเราดูเมื่อสักครู่นี้มีคำหนึ่งเขาบอกว่าประวัติศาสตร์คือการเมืองแต่จริงๆประวัติศาสตร์นี่เป็นวิชาที่ว่าด้วยอดีตน่าจะหลากหลายใช่ไหมฮะหลากหลายเรื่องไหมฮะแต่เรื่องไหนควรจะหยิบมาพูดแค่ไหนอย่างไรเนี่ยสัดส่วนน่าจะเป็นไงหรือว่าในมุมมองอาจารย์น่าจะเป็นยังไงดีฮะคือดิฉันคิดว่าประวัติศาสตร์มันคืออดีตของทุกเรื่องไม่ใช่เรื่องการเมืองนะคะแล้วใช่อ่ะคือการเมืองก็มีส่วนอยู่นะคะแต่ว่าประวัติศาสตร์ไม่ใช่เรื่องของการเมืองอย่างเดียวเศรษฐกิจก็มีส่วนที่กำหนดว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะไรจะเปลี่ยนแปลงนะคะสังคมปัญญาความคิดแม้กระทั่งศิลปะนะคะหรือถ้าพูดอีกในทางหนึ่งก็คือทุกสาขาทุกศาสตร์มันก็มีประวัติศาสตร์ของตัวเองถ้าจะบอกว่าประวัติศาสตร์คือการเมืองคงไม่ใช่คำถามสุดท้ายครับการรวบรวมความคิดทั้งหมดที่คุยกันมาในวันนี้การเรียนรู้เรื่องอาณานิคมของอินเดียที่เขาเรียนเขาสอนประวัติศาสตร์กันเนี่ยจะเอามาพัฒนาการเรียนการสอนในห้องเรียนไทยได้ไงบ้างครับถ้าดูทั้งหมดเนี่ยนะคะก็คือเห็นตัวอย่างในการเรียนนะคะแบบชนิดที่เปิดโอกาสให้ได้แสดงความคิดเห็นได้วิเคราะห์ได้อภิปรายซึ่งมันก็ไม่ได้ใช้เฉพาะในวงการประวัติศาสตร์อย่างที่เรียนไว้นะคะตรงนี้อยากจะย้ำแต่สามารถประยุกต์ใช้กับทุกอย่างในชีวิตประจำวันนะคะอยากจะยกตัวอย่างสักนิดนึงก็คืออย่างเช่นประธานาธิบดีเคนเนดีเนี่ยตอนที่ไปเยือนฝรั่งเศสเนี่ยก็บอกว่าฝรั่งเศสคือมิตรคนแรกของสหรัฐอเมริกาซึ่งอันนี้ก็คือใช้ประวัติศาสตร์ในทางการทูตคือแล้วแต่จะเลือกใช้อะไรเมื่อไหร่นะคะรู้เขารู้เรานะคะรู้อดีตรู้ว่าอะไรควรจะปฏิบัติรู้ว่าอะไรควรจะเลี่ยงไม่ปฏิบัติค่ะครับผมอาจารย์วลัยรัตน์นะครับก็คือว่าเราคงได้ดูของเขาแล้วก็ขอให้เราปรับการสอนคืออยากให้ครูประวัติศาสตร์เป็นครูที่สอนสนุกและมีชีวิตชีวานะคะคงระบบการสอนที่แบบจำเนี่ยค่ะคงจะต้องน้อยลงแล้วก็เป็นแสดงความคิดเห็นก็เลยอยากให้เราเริ่มที่จะฝึกเด็กรุ่นใหม่ของประเทศชาติเราครับเชื่อว่าวันนี้เพื่อนครูที่ดูอยู่ไม่ว่าท่านจะสอนประวัติศาสตร์หรือไม่ก็ตามครับจะได้ประโยชน์จากการเรียนรู้การเรียนการสอนห้องเรียนที่อินเดียครับถ้าอยากชมรายการย้อนหลังเว็บไซต์ของเราครับ www.thaiteachers.tv หรือชมรายการของโทรทัศน์ครูครับไทยคม5ช่อง36 KU Band ชมกันได้แล้วก็อยากจะส่งความคิดเห็นก็ผ่านอีเมลหรือว่าจะ SMS มาทางสถานีก็ได้นะครับวันนี้ขอบคุณผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์สาวิตรีเจริญพงษ์และอาจารย์วลัยรัตน์พุกนานนท์ครับขอบคุณครับพบกับห้องเรียนที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้ใหม่ในครั้งหน้านะครับแล้วมาชมว่าเราจะพาไปที่ประเทศไหน